สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำเมมอนเด้อกินข้าวผัดทะเลเด้อพี่น้องเด้อข้าวผัดทะเลมากินน้ำกันเด้อนี่ก็น้ำสดเนาะน้ำสดนี่ก็แจ่วนี่ก็ขนมหวานมาเด้อมากินน้ำเมมอนเด้อพี่น้องเด้อเด็กซีจะหักแพงทุกคนเนาะสบายดีพี่น้องเด็กซีหักแพงเมื่อทุกคนทั้งไทยทั้งต่างประเทศเด้อกินข้าวเช้าน้ำเมมอนเด้อไปซื้อข้าวผัดมากินพี่น้องสบายดีพี่น้องดูข้าวผัดมากันเด้อกินง่ายๆผัดรวมมิตรซื้อข้าวผัดรวมมิตรมากินพี่น้องมาเด้อเพื่อนๆทางเมืองนอกเฮ้ยเพื่อนๆทางเมืองไทยกินข้าวผัดมากันเด้อลูกหลานทางเมืองนอกลูกหลานทางเมืองไทยมาเด้อแซ่บมาเด้อเล็กซารี่แม็กกี้คิมถอนเอ่ยเด้อซ้อนเดี๋ยวเป้าคำน้องเอ่ยเด้อโน้ตคันแม่เด้อลูกเด้อเบืองในบักคักมันอ่อนเอาตัวนี้ดีกว่าเบืองจะหายบ้างมันแข็งเดี๋ยวนี้มันยังสบายมาพี่น้องมากินน้ำกันแดดห่อนเด้อห่อนขมือพี่น้องเอ้ยบ้านไม่ม้อนนะฝนบ่ตกจ้าเถื่อห่อนแดดนี่เสื้อหมูนี่เนื้อหมูไม่หมึกไม่กุ้งใส่แน่นี่แซ่บพี่น้องเป็นสองคนกับหลานอยากเขาขี้ไผ่ไปกินเห็ดย่างดอกพี่น้องซื้อของกินสำเร็จรูปมากินโลดดีกว่าขอย่ำกินแต่ไปซื้อมากินฮ้อนดังขึ้นดังไผ่ซื้อของกิน20,000 30,000ก่อนอันนี้ก็20,000 กีบจานละ10,000 กีบเดือ40 บาทพี่น้องข้าวผัดในจานละ40 บาทขนมเนี่ยก็40 บาทไปซื้อข้างนอกก็มาเห็ดกินเองกะซื้อมาเห็ดกินเองแห้งเปลืองกว่าไปซื้อสำเร็จรูปนะกินโลดทั้งกับแพงมาได้เป็นแบบที่เราเนี่ยฝึกออกน่าจะฝึกออกได้แล้วพวกกินเนี่ยเขาตัดเราของ10,000 กีบ เ
รมดาข้าวผัดธรรมดาใส่ไข่ดาวเฉยๆ5,000เราขายไม่ใช่ถือ เราขายถือ มันจะเปียกแล้วก็หาพันแบบ เปียก7,000เปียกเข็มก็เปียก7,000เพื่อก็7,000ยิงตามสั่งธรรมดาแล้วขาย7,000แต่ว่าถ้าจะสั่งพิเศษก็10,000คือหันแล้วอยู่แล้วก็แซ่บเลยแซ่บ จางก็ใส่ซีอิ๊วจางมันเผ็ดกระตักมันจะใส่ไม่ได้เบาดังพี่น้องได้ยินอยู่บ่ลงกับร้านงุ้มยิ้มยิ้มกินข้าวกับร้านลงกับร้านงุ้มยิ้มได้พี่น้องเอ้ยมาจักแนวสิเบ้าเนาะจักสิเบ้ายัง อยากจะชอบมันเนี่ย กินง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ9 โมงเด็ดท่วมผ้าน่ะไปเก่าไปเว้นไม่ได้สุดเร็วขนาดนี้นะถึงแล้ว แดดห้อนแค่เขาบอกมาที่เป็นที่มา ขนมเนี่ยเป็นกระแสบเป็นคนอื่นคือจะแสบนะคือไข่นะข้างนอกแสบได้ขนม ใจแบบใจเนยใจเผือกใจไง 40 บาทพอกิน
ตัวน้อยๆนั่นนี่ใส่นี่ ชอบก็มือบอก พาสักอย่างพอแล้ว คลิปนี้ก็ไม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องน้องจีนยายมอนเด้อพี่น้องเด้อบาย